to know. Today we do decoration. ให้มีวิดีโอเฮียนินกันโน้ตกุมขัด birthday ปัวละ decoration stage เวลมั้ง DIY กันตีหลังต้นนี้มาสเปร่า stage ที่ดีไตละอินสักน้ำบุงรถลุยเวลมั้ง shuttering board เลยทิ้งเวลที่กันเอาปากกับมินผูดเฉาสักละมั้งให้ stage เสียมนานมังตอนนี้ frame เวลละจน shuttering board ที่ซีเมนต์ชุนให้จะบาลุตุงมาสิลเวกังไงอะจวนทิ้งลุยมันให้จะเปรกที่ตับแม่หอยจัดให้ไปนักขัดลิงอันนี้ริดลุลทำอันนี้มั่วดาวคอมโพฮีจวนทิ้งเวลขัดที่หันหอยนัวบุลุกได้วินกัดเตะกัวละชัดได้วินกัดสมโดนตานี่ชวนตะกิลคอมเลตาเตียงเฟรมฮีปารุกว่าเสียมง่ายจนอาเกตันให้มีฮีเตียงกัดบกมีเฟรมอาหารกับวัวตัดเชื่อว่าที่เฮียนให้ประคัดหม้อยูนิตขัดคันตาชัตเตอริงบอร์ดประคัดให้เตียงปันหีเฮียนินผ่าเซลหากับตัวมันนี่เตียงเฮียนหม้ออินซิจิเหล่าคันกระดาชัตเตอริงบอร์ดประคัดขาเตียนเฟรมปันหีเสียมาคันเงี้ยทะลุตุกหม้อให้เจเหล่าชิมจนให้เตียงปฐุมฮีหันดาคอมคันกันสเตจฮีฟิตสมปันหีบายฟิตเรียดลงตาเนี่ยมั่งสตริงบอร์ดปกติฟิตลีฟิตเรียดอันนี้เช่นตากุดพอดูเวดูเราครบไหมเรียกหันพอยแค่ก็หันชุดแค่จนมั่งจวนแห่งสตริงบอร์ดที่โดดเลี้ยจวนนี้ทิลดังตานกับมั่งเลี้ยโดนะเฟนส์เลมเสียมเลี้ยโดนะจู่ๆก็กัดเลี้ยโดนะนี่เทเบิลโซอินก็กัดตาเฮ้ยเห็นกระดวงไซส์ขานินก็กัดตัดเจ้าอมอเป็นสเลมตัวค่ะจวนมอร์ฮักติซุมาสีร์ฮัชเชมลุตุกเหล่านั้นเล็กขัดเป็นกันนอดปกะจวนก็กิลคอมเละตานี่จวนกิลปุ่มนัวแห่งที่เห็นเราชวกตามอ่ะจวนให้รงวาร์กันหน่อยเลยอ่ะจวนที่เห็นเป็นสเลมค่ะหุ่นเทียนหลักส่วนไม่เทียนมั่งอมตานี่จวนขมีอย่างใส่เสาขานินอบางค่ะเตียน direction ช่างหันเสียนานเวลขานินเตียนกันกิลเบ็ดแล้วมั่งทิ้งกุ้งเวลเริ่มไล่อาคารจวนให้เป็นตินกุตินกระเจียกจับปกะเตียนช่างขมั่งจวน dragon fruit garden เตียนจะไปให้ตักกินมั่ง dragon fruit เขาตักเห็ดหลายเห็นทิ้งหานี่กันก่อกวลตีเวลนี่จวนตัวตาให้มีฮีจ็อกบอร์ดสแตนด์ตันยังมั่งให้มีฮีเสียมดันยังกันเป็นแรงทิ้งชอบป้าไงแต่จนกับปังมั่งก็กัดเตะเลยทิ้งหาเฟรมตัวรองคันกับเสียมาจ็อกบอร์ดไล่กับปลายอุดกับมังถุงมั่งที่เฮียนกบใจเกี่ยวดินเทไม่ตัวคันกันเสียมันนี่จวนจ็อกบอร์ดไล่ให้จูรองดุมกันหน่อยที่เฮียนเราชวกตาจวนโจกินไล่เรียกตัวเขาจูกันปุตินเรียกเลยมั้งจวนนุ่งละมาคัน thank you for coming ตีกันเรียกบอกตาอย่างนั้น entrance นั่นเราตัวมอยเวไม่นี่จวนปลายอุทยานินทลากเวลกอลาชเบลนตัวค่ะเสียมเล่ดนะที่เฮียนเฟรมค่ะsupport นี่คือตุนดินเทไม่ตัวคันมั่งกันเสียมตาเดียนจุงกัวจีเละจุงกัวเหล่าจีสแควร์คันกับเสียมารองกันหน่อยบกตามั่เตียนไอ้ปิงเดี๋ยวนี้มาเสียหลังวาร์ตลุตุกะรองทั้งฟูเหล่าเช็ดปากจะก็จะดูมินเป็นเวทุงที่ยันไอ้หุ่นส่วนเทไม่ขาดินมั่หอมตานี่จนสลักเบลตัวค่ะกับปรินท์นัวกับกัดเละตามเวกะ black and white และ color G
in ka print mo Not to get people. chuan thing te hi khami board a bel tur khan tian ka siam le boka chuan ta hianin moi svar siar ti kha belani tan kan hatlang hei e hetiang ang tar kwal tur te banting flex ami teng hi mo chuanin photo black and white khatian one shape in ka collage mo a board tuma azok khan ti chuan heta hian kutin white paint markerin mo kutin kan ziak le ta caption eng mo khamo tema fan tur ka ngai hau kha first Christmas ti ang reng te a han nei zat ti te khang ang eng mo kha ziak kwala ti hian lo chuak ta mo chuan pakhat zo kha chu color ve thung kha chu a thlatin thalak kha kan ta le bok ta chuanin photo booth tur frame stand kha thingin ka siam le bok mo he chu hei ti hian hun deuh top kha ani mai chuan kan tukver frame lui hi man tangkai ka tum boka a window pane a dar langa khan tian a weight te a height te engenge mo kha kha ka ziak kwal ta mo white paint marker thau khan chuan hei a thiam thil ti te favorite food favorite activities ti vel te kha ziak chuak ta ni chuan tripod ta da tur kha photoshop in khan edit le zuaya hei ka print ti ramo hei chu sunboard ta kan print ti ra tian photo bu ta khan tian kan tung ta ni chuan hei da na tura kan da nu mo han grass te tha vel khanin lo chuak ta ni chu chuan a then Amazon a cha te pawh mo ka cake stand tur te pawh mo tian hei Amazon train lo thlenga eng te hi agan mang le boka siam mani siam chop vek kha a thei vek lo ni chuan a then chu event tanga man ro lui te decoration items lui te kalat ka boka mo a thona man thei au kha chuan kan pi pu pawh hi rong hnoi thatanga ya ti hian a barin kan hat bai thata thar le ta sur mai ni chuan hei mo pa then pawh ron thatlang noi var char chuan stage background tur kha plywood bokin siam mo chuan happy birthday ti cut out tur kha photoshop in edit le boka tian plywood cut biala sticker in kan print ta ka bel ta mo ti hian hei stage background na kan da don ani chuan hei ti hian stage kha om na mun tura hunga grass pha ti hian setup vel ani chuan hei background tur ka tung to mo ti hian anunga support khatian an siama get khop mai tlem kan kil bokamo chota hian chuan vertical garden ang chi hi ta khian in da ka tum bok ta hian ka da ta chuan lelam hi plywood khania lelam hi chu event lui ami kan man lui kala kha ka ti kha ni ta chuan letter acrylic cut khanin moi is one ti bel ka tum bokamo ta hian hian tihan moi is one ti bela chuan apply wood lama khan happy birthday ti apply wood biala siam khamo da bok ta kha stage background chu anita adot lea pinata one shape in mo ka siam le dona
ข้าวันเชฟข้าเลขาคงอ่ะกัดชัวกะติเหียนมั่วจวนเลขาคงกัดเตะเนียวอินmasking tape mangin 3D อังคารมั่วกับขอรปุ่มมาจวนช่วงอังคารนินเองมั่วเราผังลมมั่วขมิดานตัวข้านินโดนตาเล่มาเห็ดทะเบลข้างไงบ็อกเซติเหียนmasking tape เห็ดทะเลครบไหมจวนนี้ก็เสียมปุ่มอันนี้ส่วนนักขายนักตัวข้าเดียนัดช่วงว่าจะยินริดเบลเดลเล็กโดลข้างไงแบบบอกเสติกวนก็ติดเดวจุกมามั่วจุงอ่ะเตียนกับเวอร์ปะยันขายงำซันตัวข้านินทิลดารินัวปะเอาละวันตานี่ส่วนช่วงอ่ะตัวเล่เงี้ยเนี่ยเปเปอร์เล่ค่ะ wrapping paper อังค่ะมันเจ็บหน่อยปะก็ส่วนอันที่ช่วงเป็กตามอ่ะ colored paper อินมองค่ะฮอลลังออลซัมเดอร์ตัวข้านินกัน modify เด็กบอกอ่ะ Hi guys, welcome to my channel. Today we do decoration. Tomorrow is Thank you. Thank you for coming. กันสัตว์ล่างแหวนเลี้ยยิงเลยนี่เฮ้ยบ้านใจตัวนู้นตัวเบิร์ปะพินาตาช่วงดาตัวคอยนั่นสมัยส่วนบอลลูนนั่นเจ๋ข้ากันตุ้มบอกว่าหม้อ Amazon จะเงินเตียนบอลลูนมันจะลัวละมันหามรวยอะมาใช้บอลลูนที่กันฟังเลยแต่ว่าฉันจูอาบาเดนี้ตักขานี่ช่วงกว่าเช็ดกันตัววางเงินมิดทีวีนั่นละมากันก็ได้อะอาบาเดลมตักขาอัน next week งานนี้ตัววางคานบอลลูนเตียกันทำซาฮิเราเทพเน้นมันปลางฟักตะลุมั้งบังตะลุนี่อาหารหามเล่มแอมเลยค่ะละมอวิอมังเลยชวนให้เวฮิจูวันที่ฮิปรินเตอร์อินกับปรินต์มั้งชวนกับเตาทอดชวนซันบอร์ดเฮียนกับช่วยเลยตาให้ฮิทลักเวลนะพร็อพสังมันเทตูรินดีกับตัวมาชวนซันบอร์ดค่ะเตียนกับกัดชวกเวกันนี่ขัดเล็กที่คงโตกเราก็เราวางเงินปัดนี้ก็กระตมอจุดเตียนกระจาร์ยังไงนี่ปัดหินกระจาร์อาชาสุดพกตาข้าคงแต่เมื่อมาชวนอามามเราไล่กันเต้นกันเทลมานั่นที่มาโมยเวลนี่เส้นเปเปอร์แต่ปนกันโนตมอชวนที่เห็นพร็อพสังขานินกันบังตาทลักปุยตานฮะใช่ไม่นี่ชวนให้จู see the arrangement time lapse well อันนี้ชวนตัว temptations จังเงิน bouncy slide อันเดียวกันเลยครับซึ่งนี่จะเสียเลย inflatable ค่ะการหอมไว้สร้างชักครบไหมอ่ะไอโซล่าให้ดิ inflatables ก็หัวตัวจนอะไรเหรียญเบรินก็เสียมีนันหองเฮมอชักครบไม่น้องฟังให้นัวมันติดนัสซาอันนี้ให้ฮิอัดโหลดลิงโอเวอร์ตัว temptations ชาวนี้อ้อยหอมแบบตัวจนชลุตุกจนที่หลังเตปอกให้มินฟรีนัวบอกก็มอส่วนเกตเตอริงค่ะดำเกตเตอริงที่บอกว่าเดี๋ยวเราเซตอัพอ่ะโมยเลยงานละมออันนี้เซตอัพด่านเลยอันเรสชิมฮิอัตุยบอกมันทิลเสียงฮิส่วนให้ฮิ final stage ค่ะอันนี้ตาเองหมดเตกันเรนต์เวบอกก็มอเค้กคัพเค้กสแตนด์ต่างจีเตส่วนคัพเค้กจะปลดเล่มใจดิสเพย์ตรงกันออเดอร์บุกะส่วน juice dispenser เตมอกันเรนต์เวนเตลบุกะนี่มออังคาเฮดไลน์กันโน้ตบาร์เดย์คุมขัดบาร์เดย์พอลเดคอเรชั่นแหละเองก็มอรอนตีลั่นพอลเวลนี่จู
chuan tian gift te kan hon lai hak ron da tel ve shim ani he no te hian nom hi lo ti ve em mai mo ati zong kha tu na video mo stage DIY sang ke ma siam le kan ho then khat te ron ti lang ani